ทางซ้ายพายุเกิดหมดเลยโน่นห้องเยอะห้องขวามีคนนึงฝั่ง
ายมาคนหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่โดนโดนมองไม่ค่อยเห็นวะเดินขึ้นไหนดูขวาเจ๊สุดหมดวะมา